ไฮไลท์เด่นๆของบูธนี้นั่นก็คือการเปิดราคาอย่างเป็นทางการของโอร่า07นะครับถ้าหากน้องเหมียวโอร่า07คันนี้ถูกตกแต่งภายในสีโทนดำหน่อยนั้นจะเป็นอย่างไรจะมีความสวยงามมากแค่ไหนนะครับนี่คือ All New GWM Tankและที่บูธ Great Wall Motor นะครับที่งาน Motor Expo 2023ไฮไลท์เด่นๆของบูธนี้นั่นก็คือการเปิดราคาอย่างเป็นทางการของ Ora 07นะครับมีด้วยกัน2รุ่นนะครับรุ่น Long Range นะฮะขับเคลื่อนมอเตอร์หน้ามอเตอร์เดียวนะครับพละกำลัง204แรงม้านะฮะราคาอยู่ที่ 1,299,000 บาทนะครับ 1.299 ส่วนรุ่น Dual Motor หรือว่ารุ่น Performance นะครับราคาจะอยู่ที่ 1.499 นะครับโอ้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับราคาของน้องเหมียวโอร่า07นะครับใครอยากจะดูประสิทธิภาพเป็นอย่างไรนะครับไปดูที่คลิปที่ผมได้พรีวิวเอาไว้ให้ในสนามแข่งนะครับแต่ถ้าใครที่มางานนี้ก็จะได้มาสัมผัสนะครับมาร่วมชมว่าโอร่า07นั้นตัวจริงเป็นอย่างไรนะครับดีไซน์สวยงามสดใสมีสีให้เลือกหลากหลายนะครับแต่จะมีอีกไฮไลท์นึงที่ยังไม่เคยเห็นมาก่อนในงานครั้งนี้แต่ในวันแรกนั้นก็ไม่เห็นนะฮะนั่นก็คือเรื่องของสีดำเดี๋ยวเราจะได้เห็นว่าถ้าหากน้องเหมียวโอร่า07คันนี้ถูกตกแต่งภายในสีโทนดำหน่อยนั้นจะเป็นอย่างไรจะมีความสวยงามมากแค่ไหนนะครับคุณจะได้เห็นดังที่เราโชว์ณตอนนี้นะครับโอเคนอกจากเรื่องของรถใหม่คันนี้แล้วนะครับโปรโมชั่นล่ะมีอะไรที่น่าสนใจไหมโอร่า07นะครับจะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด3สีนะครับได้แก่สีขาวสีเทาแล้วก็สีม่วงนะครับโดยสีม่วงนั้นจะมีอยู่ในเฉพาะรุ่น Performance เท่านั้นโอร่า07มาพร้อมการรับประกันคุณภาพของตัวรถนะครับ5ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนะครับและมาพร้อมการรับประกันแบตเตอรี่8ปีหรือ 180,000 กิโลเมตรนอกจากนี้ยังได้ดอกเบี้ย 1.68% ครับเมื่อดาว 30% ขึ้นไปฟรี GWM Home Charge พร้อมการติดตั้งครับฟรีค่าแรงและค่าอะไหล่ในการบำรุงรักษานะครับ5ปีหรือ 75,000 กิโลเมตรครับแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีก5ปีและนอกจากนี้ยังฟรีบริการแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตในระบบสั่งการภายในตัวรถถึง3ปีนะครับฝั่ง Ora Good Cat ก็มีเช่นเดียวกันนะครับทั้ง Ora Good Cat แล้วก็ Good Cat GT ก็มีโปรโมชั่นนะถ้าใครอยากจะมาชมก็มาดูที่นี่ได้ส่วนรีวิวครับไม่ต้องห่วงครับเราทำไว้หมดแล้วทั้ง Ora Good Cat และ Ora Good Cat GT ตามไปดูที่คลิปที่เราแนบเอาไว้ให้นะครับนอกจากฝั่งรถยนต์ไฟฟ้าล้วนแล้วนะครับของตระกูล Ora นะทาง Great Wall Motor ก็ยังนำเสนอเรื่องของรถยนต์ HEV และแน่นอนนี่คือ All New GWM Tank 300เห็นซีซีแบบนี้นะครับมันคือการที่เขาไปจับมือกับศิลปินแล้วก็ลองเดคอเรทหรือว่าตกแต่งตัวรถออกมาให้ดูซิว่าแทงค์300พอตกแต่งออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ถ้าเป็นคันจริงๆที่แบบขายนะก็อยู่ประมาณนั้นนะครับสีส้มๆที่เราเห็นนะใส่ตรงใส่เต็นท์เข้าไปได้เพิ่มชุดแต่งอะไรเข้าไปก็ได้ตามที่เราต้องการแต่อีกหนึ่งคันครับที่ผมอยากให้ทุกคนมาเห็นจริงๆในงานครั้งนี้นะครับนี่คือ All New GWM Tank เช่นเดียวกันนะครับแทงค์300นี่แหละแต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยดูดิโอ้โหชุดแต่งนะครับล้อเอ่ยนะครับใส่ยางเป็นอัลทราเลนนะเอาไว้บุกวิบากได้ล้อใหญ่ขึ้นดูดิทั้งล้อหน้าล้อหลังสเกิร์ตด้านข้างนะครับเล่นทรงเล่นสีทำสีเขียวโอ้โหสีเขียวนี่กินก็อบลินเลยนะในสไปเดอร์แมนสีเขียวๆปีกแมงครับอะไรประมาณนี้แล้วก็ดูพวกฮูดอะไรต่างๆนี่เขาใส่เข้าไปนะครับข้างบนกันชนหน้านะครับเล่นลายสีดำนะกับตรงกระจังหน้าต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นไอเดียครับเรียกว่าเป็นอินสปิเรชันในการตกแต่ง All New GWM Tank 300 HEV ตัวนี้ให้เป็นไปได้มากยิ่งขึ้นนะครับเราก็มาดูไอเดียหรือว่าใครสนใจนะครับก็มาลองสอบถามจากทาง Great Wall Motor ดูซิอยากได้เซตแบบนี้เลยเนี่ยรับบริการนำให้หรือเปล่าหรือว่ามีที่ไหนรับหรือเปล่านะครับแต่บอกเลยว่าโอ้ยแต่งมาแล้วหล่อเชียวนะฮะหล่อใช้ได้เลยและแน่นอนครับพรีวิวแทงค์300ลองขับแล้วด้วยนะครับตามไปดูที่คลิปนะฮะจะได้ดูว่าประสิทธิภาพของรถคันนี้เป็นอย่างไรครับมีครับอีกหนึ่งคันนะฮะที่บูธนี้ก็มีแทงค์500เช่นเดียวกันครับก็เป็น SUV นะครับที่เน้นนุ่มสบายเหมาะสำหรับผู้บริหารที่จะนั่งในเมืองก็ได้อยากจะขับออกไปใช้ชีวิตหรือว่าอยากจะขับไปท่องเที่ยวกับครอบครัว
ที่ต่างจังหวัดนะครับก็ดีเหมือนกันสำหรับแทงค์500 HEV คันนี้นะครับก็มาลองเลือกชมครับเผื่อว่าเรายังไม่เคยเห็นตัวจริงมาชมในงานครั้งนี้แล้วแน่นอนครับผมกับทีมงานได้ทำการพรีวิวเทสต์ไดรฟ์ให้ได้ชมกันเรียบร้อยเดี๋ยวแนบคลิปไว้ให้เช่นเดียวกันนะครับกับแทงค์500ตัวนี้ว่าจะเป็นอย่างไรนี่ครับก็มาลองดูมาชมครับในงานมอเตอร์เอ็กซ์โปครั้งนี้ครับ2023นี้ Great Wall ก็นำหลายๆอย่างมาให้พวกเราได้รับชมนะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ของบทความเอาไว้ให้นะครับจะเขียนพวกโปรโมชั่นอะไรต่างๆของงานครั้งนี้จากบูธ Great Wall Motor ให้ทุกคนได้รับทราบไปพร้อมๆกันนะครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามที่ช่อง iMode Official ของพวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผมต้องไปมดขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ